ดูดอนมีนันซาเตนจบายตุยจุมจูอาร์ตีอปอมิเกียวปอลอสิดิงีฮีคารอยดิงมีอันซีคาสอนรังคาสอนเซนเลนักแพกบอนทัวร์ตีปอลอันซีกับวันจันหลอกตาดิงอาร์ตีจูอปอมินกสวงเรเราไลอาร์ตีอันดามินซาวิกับวันเขลอกตาจนอาร์ติปมสงหินอัทอดนักปอลุดไทยดิงินในตกลวินกับวันอัตตาฮิตเดนฮิโตกะสิติมัลเตทอินอามาอาร์ติปมลองค่ะกะเกี่ยวมุยตาลอกอันดามวยทั้งตีอินกาลสวกสาลิสิติดังกะตัวสาลิจุดตีนอบอลเลาปอลทอินกะเกี่ยวเลสาลคาส่วนเส้นกะทาไม้จนคาส่วนรังจุดเทอินอันดามวยเดือดทั้งตีนินไอเอ็งไอยังเจมมาเลคาริปาวดาค่ะคาริปาวดาร์ฮีอะไรมาเปลี่ยนเราอ่ะมวยตกฟังเตลองเสจุดเทอินฮิมิเฮนักแพกเราอสิกะทาเลจนบอนทัวร์ค่ะกะทาจนจีเตเลจะตามหมอกะทาฮิติสามัลเตกะต้อยจนกะงักเดวีอันดามินทั้งตีนินมิตุยอาร์ตีค่ะกะทาสัลจุเลฮิเมฮิมัสลาอเซอมวยนากะมัลเตฟังอินกะรอยไฮเตเชกมันอักกิมเจียงเรามัลเตนินกะทาอมวยนากะตูจูอาซาเต้นอันดามินกิมเททั้งนี้อันเฮตปีกะนันฮิกะทะจนกระจกเกยตกฟังจนอ่างอาสิเมอาร์ติปุมส่วนเทนุยเกี่ยวสัลเมอาเจมเตียงอินรักเจ้าสักตัวนันซาเตปาระกะลงออยเซต
follow และในชานักเตทอนอินดักปอมวีวาวดิงินกรอนเราซอมเบตนันสาเต้นโซนชามังเทาเล็กบายบาย